สวัสดีครับก็ก่อนจะชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับช่องของผมนะครับแล้วก็หลังจากกดติดตามแล้วนะครับช่องของผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับที่มีการอัพขึ้นอยู่นะครับ
Yeah.